สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเศษผ้านะครับผมจะนำเศษผ้านี้มาทำการ DIY ทำเป็นหมอนรูปดาวนะครับผมจากเศษผ้าเหลือใช้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากเศษผ้าครับผม
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นตุ๊กตาเก่านะครับจะเอาตัวข้างในของเขาครับไม่รู้ว่าเป็นนุ่นหรือเป็นใยสังเคราะห์นะครับจะเอามาทำเป็นหมอนเป็นเบาะรองนั่งครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับจากนุ่นหรือใยสังเคราะห์ที่ไม่ได้ใช้แล้วครับผมโอเคครับ